สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุทุกคนวันนี้มาพบมาพอกับบ่าวแสงผ่าแสบคือเก่าพี่น้องวันนี้บ่าวแสงในตำทะเลมากพี่น้องตำทะเลรวมมิตรตำใส่กุ้งตัวใหญ่ๆใส่หอยแครงใส่ปูม่าพี่น้องเห็นกระดองกับพ่อแล้วเนาะรักแก้มเฮากะมีผักกาดกรอบมีแครอทมีบักเขือมีผักชีลาวกับนี่หมักมาละคือเก่าแล้วพี่น้องมาครับมาจวดเด้อบัดแกลองข้อจังหน่อยกันนะครับคักกุ้งตัวใหญ่ๆเลยคักเห็นไหมครับมันกุ้งแซ่บเลยครับจวดดีฮะแซ่บบ่าวแสงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้น้ำนะวันนี้ก็มานั่งกินอยู่ปลาล้างบ้านที่เก่าแล้วครับจวดเลยจวดเลยปลาหมึกกรอบตัวเบิ่มเลยพี่น้อง
อืมแซ่บๆเลยครับเผ็ดครับพี่น้องกุ้งกับตัวใหญ่จำไทยมากระเจิดน้ำเลยพี่น้องจวดดีแห้งเผ็ดเปรี้ยวหวานรสชาติกลมอากาศเผ็ดแห้งพี่น้องสุดยอดครับจวด
หอยกับบ้านดีแห้งพี่น้องจวดเด้อสุดยอดเลยครับ เราจะถึงเงือเอานะครับพี่น้องสุดยอดเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับก็ขอเพียงซ้ำหนึ่งครับพี่น้องสวัสดีครับ